9-я годовщина велик. มอสโกไทม์สื่อของรัสเซียรายงานโดยอ้างเจ้าหน้าที่รัสเซีย2 คนที่เคยเข้าร่วมงานสาธารณะที่ประธานาธิบดีปูตินไปปรากฏตัวและใกล้ชิดแหล่งข่าวทำเนียบเครมลินว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยผู้นำที่เข้มข้นมากอยู่แล้วตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกยูเครนขณะนี้ได้เพิ่มความรัดกุมขึ้นไปอีกหลายชั้นหลังจากเกิดเหตุการณ์นักการเมืองในยุโรปและเอเชียโดนลอบทำร้ายโดยเฉพาะหลังการลอบสังหารนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะแห่งญี่ปุ่นเมื่อ2 ปีก่อนและความพยายามลอบสังหารนายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตฟิโกแห่งสโลวาเกียเมื่อเดือนที่แล้วยังไม่นับรวมกับความเสี่ยงอื่นๆอย่างหมายจับปูตินจากศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC จากข้อหาอาชญากรรมสงครามตลอดจนความเสี่ยงจากโดรนยูเครนการก่อวินาศกรรมและการโจมตีจากผู้สุดโต่งศาสนาแหล่งข่าวใกล้ชิดทำเนียบเครมลินเปิดเผยว่าในทางปฏิบัติชีวิตของปูตินมีมาตรการพิเศษกำกับทุกกิจกรรมตั้งแต่ทดสอบอาหารทุกมื้อว่ามียาพิษหรือไม่โดยใช้แลบเคลื่อนที่ประธานาธิบดีมีเชฟส่วนตัวที่ติดสอยห้อยตามไปทุกที่และนำของใช้ต่างๆไปเองถึงขนาดนั้นแล้วก็ยังต้องให้เจ้าหน้าที่พิเศษที่เดินทางไปด้วยทดสอบอาหารทุกมื้อก่อนผู้นำรับประทานอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้แหล่งข่าวยังบอกว่าปูตินเริ่มสวมเสื้อเกราะกันกระสุนเวลาออกงานกลางแจ้งรวมทั้งงานในกรุงมอสโกด้วยคาดว่าเริ่มใส่มาตั้งแต่ปี 2566 เป็นอย่างน้อยตามคำแนะนำของหน่วยอารักขาประธานาธิบดีหรือ SBF หน่วยงานในสังกัดสำนักงานองครักษ์แห่งสหพันธ์เจ้าหน้าที่รัสเซียที่ร่วมพิธีสวนสนามวันแห่งชัยชนะในกรุงมอสโกเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาเปิดเผยว่าประธานาธิบดีปูตินได้รับการอารักขาจากทีมองครักษ์ที่มองเห็นและไม่มองเห็นการออกงานในวันนั้นประธานาธิบดีปูตินสวมเสื้อเกราะก่อนสวมโอเวอร์โค้ททับซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้บอกว่าเขาคิดว่าการป้องกันไว้ก่อนเป็นเรื่องจำเป็นเจ้าหน้าที่อีกคนบอกว่าพระเจ้าจะคุ้มครองคนที่ไม่ประมาทเท่านั้นมอสโกไทม์ได้ขอให้เจฟมิลเลอร์ที่ปรึกษาด้านการรักษาความปลอดภัยชาวอังกฤษตรวจสอบคลิปวิดีโอที่ประธานาธิบดีปูตินร่วมพิธีสวนสนามในวันแห่งชัยชนะที่จัตุรัสแดงซึ่งเธอสรุปว่าปูตินสวมเสื้อเกราะกันกระสุนจริงจากท่าทางการเดินของปูตินที่ดูแข็งๆด้านหลังโอเวอร์โค้ทไม่มีรอยยับย่นตามธรรมชาติขณะเดินและจับมือเจ้าหน้าที่ทหารโครงร่างส่วนบนของปูตินดูไม่เป็นธรรมชาติช่วงบ่าดูเหมือนกว้างและเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้แสดงรูปทรงแผ่นหลังและหัวไหล่เสื้อคลุมของปูตินติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่อยู่ชั้นในที่น่าจะเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนและบางครั้งปูตินยังขยับยกช่วงไหล่ในลักษณะที่เหมือนกับอึดอัดเพราะเสื้อเกราะออกแบบมาให้ใส่เกาะกับไหล่หรือช่วงไหปลาร้าน้ำหนักของเสื้ออาจจะทำให้อึดอัดและระคายเคืองถ้าสวมใส่นานๆในวันนั้นประธานาธิบดีปูตินชมการสวนสนามและวางพวงหรีดที่สุสานทหารนิรนามข้างกำแพงเครมลินโดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่สวมแว่นกันแดดและพกเสื้อเกราะที่พรางเป็นกระเป๋าเดินทางราว 24 คนรายล้อมไม่รวมเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษอีกหลายสิบนายและมือสไนเปอร์จากหน่วยอารักขาประธานาธิบดีประจำตำแหน่งบนหลังทำเนียบเครมลินห้างสรรพสินค้าและอาคารที่อยู่รอบๆจัตุรัสแดงตลอดพิธี Что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас. ขณะเดียวกันประธานาธิบดีปูตินได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศจากหลายสำนักระหว่างเข้าร่วมประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศครั้งที่ 27 ระหว่างวันที่ 5-8 มิถุนายนณเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กโดยปูตินวิจารณ์ตะวันตกยังคงไม่หยุดสร้างภาพลักษณ์และการรับรู้ให้กับชาวโลกว่ารัสเซียคือศัตรูมีแต่จะเป็นอันตรายย้อนสอนกลับไปยังอีกฝ่ายเท่านั้นปูตินเน้นย้ำรัสเซียไม่เคยมีความใฝ่ฝันเกี่ยวกับลัทธิจักรวรรดินิยมและไม่เคยมีแผนที่จะเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีดินแดนของประเทศสมาชิกนาโตอย่างไรก็ตามหากรัสเซียเป็นฝ่ายถูกคุกคามหรือถูกโจมตีก่อนมอสโกก็ไม่ลังเลที่จะตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ตามหลักการด้านนโยบายของประเทศและกล่าวว่าจนถึงตอนนี้สหรัฐเป็นประเทศแห่งเดียวบนโลกที่เคยใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามในการโจมตีเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของญี่ปุ่นในช่วงปลายสงครามเมื่อปี 2488 เกี่ยวกับการสู้รบในยูเครนปูตินกล่าวว่าการที่บรรดากลุ่มประเทศตะวันตกเดินหน้าเรียกร้องและอนุญาตอย่างเป็นทางการให้กองทัพยูเครนใช้อาวุธซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายตะวันตก
ในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในรัสเซียซึ่งนั่นเป็นการยั่วยุอย่างร้ายแรงและเป็นเจตนากระตุ้นความรุนแรงด้วยเนื่องจากอาวุธเหล่านั้นมีความซับซ้อนและยังคงจำเป็นจะต้องมีการควบคุมโดยบุคลากรของตะวันตกปูตินกล่าวอีกว่าเมื่อตะวันตกมองว่าการจะส่งอาวุธลักษณะนี้เข้าสู่สมรภูมิเป็นความชอบธรรมดังนั้นมอสโกก็มีสิทธิ์ที่จะตอบสนองในระดับเดียวกันด้วยการติดอาวุธบนดินแดนที่ซึ่งสามารถใช้เป็นฐานโจมตีสถานที่เปราะบางของประเทศซึ่งต้องการโจมตีแบบเดียวกันกับรัสเซียทั้งนี้ตะวันตกยังคงเจตนาเพิกเฉยที่จะกล่าวถึงต้นเหตุที่แท้จริงของสงครามครั้งนี้ซึ่งยืดเยื้อตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์นั่นคือการปฏิวัติไมดานโค่นอำนาจประธานาธิบดีและรัฐบาลนิยมรัสเซียเมื่อปี 2557 ซึ่งปูตินกล่าวว่าสหรัฐอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดนอกจากนี้ปูตินกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าเคยพูดตรงๆกับประธานาธิบดีโจไบเดนว่าสงครามในยูเครนสามารถยุติได้ภายใน 2-3 เดือนหากสหรัฐยุติการมอบความสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่ยูเครนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ